ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่น้ำตกทีรอซูนะครับนี่เมื่อวานเราถ่ายคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแต่วันนี้เรากลับประมาณ9 โมงก็เลยคิดว่าเราจะเดินตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปน้ำตกทีรอซูตอนเช้ากันครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ไปตามทางได้เลยครับไปกันเลยนี้เราเดินมาเข้ามาทางจุดผ่านด่านก็คือตรงนี้แล้วนะครับผมอาจจะมึนๆหน่อยนะครับเพราะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานี่เอาโทรศัพท์เข้ามาถ่ายเลยนี่เดี๋ยวเหลืออีก 1.5 กิโลเมตรซึ่งทางดีมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินตามทางไปเรื่อยๆใช้เวลาเดินทางประมาณ30 นาทีระยะทาง 1.5 กิโลเมตรนะครับนี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันเลยก็ด้วยความที่ชัดนะครับคนก็จะน้อยเมื่อวานเนี่ยที่ผมเข้าไปตอนกลางวันนะตอนประมาณไป2 ไป 3แดดจ้ามากนี่อันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยน่าจะเดินแบบสะดวกสดีนะครับผมนี่ก็จะทางก็จะเป็นแบบนี้เดินไปเรื่อยๆนี่อยากดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ไปดูช่องนัดเดอะเจอร์นี่ได้นะครับแต่ยังไม่บอกนะครับว่าจะลงช่วงไหนอันนี้ช่อง NTJ นะครับเป็นช่องน้องของนัดเดอะเจอร์นี่ส่วนใหญ่จะลงเบื้องหลังแต่วันนี้เราจะพามาดูอีกมุมหนึ่งในมุมที่ไม่มีใครนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆกันวันนี้ผมรู้สึกเหนื่อยแล้วขนาดว่าทางดีๆนะครับก็ยังรู้สึกเหนื่อยเลยแบตก็จะหมดแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่มีที่ชาร์จแบตหายากเหมือนกันและหนาวมากด้วยมากางเต็นท์ได้นะครับคืนละ30 บาทเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับใช้เวลาทาง10 นาทีนะครับผมเหนื่อยมากแล้วตอนนี้เหลืออีก1 กิโลเมตรซึ่งเท่ากับว่าเราเดินมาแล้ว500 เมตรนะครับผมสังเกตที่เสียงตกกันไหมครับแต่เสียงผมอาจจะดังกว่าเสียงน้ำตกหน่อยเพราะผมเหนื่อยมากป่ะเดินไปต่อ1 กิโลเมตรสุดท้ายแล้วนะครับก็จะถึงจุดน้ำตกซึ่งผมว่าบรรยากาศตอนนี้น่าจะดีมากนะครับดูเพราะว่าแดดยังไม่แรงเท่าเมื่อวานถ้ามาตอนบ่ายก็อาจจะต้องทำใจหน่อยเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วแดดแรงมากเราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆครับผมไปเลยเสียงอาจจะเหนื่อยหน่อยนะโอ้ดูทางนี่เดินไปเรื่อยๆเดินมาได้สักพักแล้วก็คิดว่ายังไม่ถึงง่ายหรอกครับแต่เดี๋ยวผมขอบอกรายละเอียดช่องผมหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยช่องผมชื่อช่อง NTJ Production ซึ่งตัวนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเป็น NTJ นะครับผมซึ่งมันก็เหมือนย่อมาจากคำว่านัดเดอะเจอร์นี่นั่นเองครับซึ่งเลยเอาคำชื่อนี้มาหาแทนแต่ถ้าใครพิมพ์หาไม่เจอพิมพ์ลองพิมพ์ NTJ เฉยและลองดูรูปนะครับจะเป็นรูปผมถ่ายกับพี่ก๊อฟมาเยือนนะเป็นวิดีโอคลิปแรกของผมคลิปที่2ครับซึ่งลองไปดูก็ได้นะครับช่องนี้ไปฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าใครยังหาไม่เจอตอนนี้ข้างหน้าเห็นไหมครับเหมือนคล้ายๆสระมรกตเลยครับนู่นเป็นน้ำสีเขียวตอนเช้าเลยนี่ไปดูกันเห็นไหมมาดูกันนี่โอ้โหเขียวมากเลยครับผมมาดูกันครับนี่เห็นไหมครับเป็นสีเขียวเลยครับผมแต่จุดนี้ไม่น่าเล่นน้ำได้ผมว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูต่อไปเลยครับตอนนี้เราถึงจุดที่มีน้ำตกชนิดหนึ่งนะครับไม่รู้เขาเรียกน้ำตกอะไรไม่มีป้ายบอกซึ่งเดี๋ยวเราต้นเดินไปอีกเรื่อยๆเพราะยังไม่ถึงจุดหมายนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เจอป้ายหลักกิโลที่บอกว่าถึงกี่เมตรแล้วนะครับผมแต่ว่าก็จะมีน้ำตกอยู่จุดนี้จุดหนึ่งเสียงน้ำตกอาจจะดังหน่อยงั้นเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันเลยครับเพราะอีกนิดเดียวเรามีเวลาสั้นๆนิดเดียวเองนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปกรุงเทพแล้วแต่ผมมาในครั้งนี้ค่าใช้จ่ายผมจองตั๋วนะครับแล้วก็มาเป็นแบบทีมบริจาคก็เลยเฉลี่ยกันออกนะครับถ้าใครจากมาที่นี่จริงๆก็ผมแนะนำซื้อทัวร์ก็ดีครับผมแต่ถ้ามาเป็นกลุ่มก็เหมารถครับประมาณ 2,500 ซึ่งหาเบอร์ได้ตามอินเทอร์เน็ตครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมากับพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับมากลุ่มบริจาคของที่โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนะครับแต่ผมไปถามชาวบ้านแล้วเขาว่ามันมีซื้อทัวร์ครับผมถ้ามาเป็นทัวร์ก็มีทัวร์แบบล่องแก่งเข้ามานะครับใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจจากนั้นเราก็ต้องเดินอีก3 กิโลเมตรในป่านะครับก็เหนื่อยเหมือนกันอย่างนั้น
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนั่นเราเห็นป้ายข้างหน้าแล้วนะครับอีก500 เมตรโอ้เดินมาไกลเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเดินยาวไปเรื่อยๆเลยครับอีกแค่500 เมตรเท่านั้นนี่ป้ายบอกระยะจะมีทั้งหมด3ป้ายนะครับก็คือ 1.5 1,000แล้วก็1 เมตรนี่1 กิโลเมตรครับแล้วก็500 เมตรเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆกันตอนนี้ก็มีผู้คนขึ้นมาเริ่มเป็นบางส่วนแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับไปเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วครับนี่คือหน้าตาของน้ำตกทีลอสูนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นตอนเช้าก็เลยอาจจะไม่มีคนหน่อยครับเป็นการเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันครับผมเดี๋ยวเราจะพาเดินรอบๆบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันนะครับก็ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญที่มากับเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันคุณหวานนะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาถึงที่นี่รู้สึกว่ามันยังไงอ่ะมันอธิบายยากอ่ะมันดีใจแล้วแบบมันมีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งความแบบมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยพอเราได้ไปเจอปุ๊บทางที่เข้ามามันก็อาจจะอันตรายตอนนั้นก็กลัวนะแต่ตอนเห็นน้ำตกก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ยสุดมากเมื่อวานเราเดินขึ้นไปข้างบนนู้นมาแล้วแต่ไม่ได้สุดนะครับผม เพราะว่ามันอันตรายเกินไปเราก็เลยมารอบเช้าอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับกันนี่